7 วันของเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆอาจจะทำงาน 5 วันหรือ 6 วันต่อสัปดาห์ อาจจะทำงานกันวันละ 8 ชั่วโมงต่อวัน ผมไม่เคยต่ำจาก 10 ชั่วโมงทุกวัน เพราะทำคนเดียว ขนาดทำคนเดียวขนาดเนี้ยรอคิวก็พอสมควรเลยครับ ผมไม่อยากให้เพื่อนๆรอนานจนเกินไปครับ จริงๆตู้อย่างเงี้ยผมควรจะอยู่ที่ประมาณ10 วันก็ควรจะไปถึงมือเจ้าของได้แล้ว อันนี้ต้องรอกันเดือนนึงเนี่ยผมว่าโอ้โหบางทีเหมือนคนหิวข้าวครับมันหิวจนอิ่มไปแล้วอะมันหายากเลยอะตอนนี้ก็พยายามเป็นเด็กเสิร์ฟที่ดีครับผมตามใจทุกๆคนนะครับอยากได้อะไรผมก็จะพยายามทำให้